ฉันนั่งอยู่ตรงริมหน้าต่างมองทะลุลูกกรงมองเห็นลูกมะละกอค่อยๆออกลูกทีละหน่อยทีละนิดเออเออเออฉันเฝ้าดูอยู่ทุกวันจากเล็กๆจนเป็นดอกเป็นลูกจิ๋วๆแล้วจะค่อยเติบโตทีละนิ